าทุกคนมาทำข้าวต้มสดๆฟิลแคมปิ้งกลางทะเลแบบใส่ท็อปปิ้งไม่อั้นทั้งปลาเก๋าหมึกหอมหมึกไข่หมูก้อนตบท้ายด้วยการบีบมะนาวจะฟินแค่ไหนไปชมกันครับตอนนี้เราก็อยู่กันทริปตกปลาจานกับไต่น้ำพยูนนะครับหลังจากโดนฝนมาทั้งคืนตอนเช้าอากาศเย็นๆเชฟเมี่ยงก็มาทำข้าวต้มให้พวกเรากินกันครับแดดอ่อนๆในตอนพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้ากับน้ำทะเลที่เรียบกริบกับบรรยากาศเย็นๆชิลมากครับข้าวต้มใส่พริกบีบมะนาวหมูก้อนแบบเครื่องแน่นๆหมึกเด้งๆปลานุ่มๆอร่อยแค่ไหนก็ดูจากนิ้วโป้งจากไต่ความฟินจากโปอ้ำรอยยิ้มจากเชฟเมี่ยงครับ